ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director ศิลปชัยสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director ศิลปชัยวันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับรัฐบาลอ่อนแอปัญหาจึงรุมสุมประเทศไทยในเวลานี้เหมือนรัฐที่อ่อนแออันจะนำไปสู่รัฐล้มเหลวหรือ fail state เพราะว่าผู้นำประเทศที่ชื่อแพทองธารไม่มีศักยภาพขาดความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินและเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดเมื่อนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดและขาดความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินองคาพยพและกลไกต่างๆในระบบราชการจึงมีปัญหาตามไปด้วยเนื่องจากการรวมศูนย์บังคับบัญชาจากระดับนโยบายส่วนบนสุดลงไปสู่ระดับปฏิบัติไร้ประสิทธิภาพและขาดความชัดเจนในทุกเรื่องราวกับว่าประเทศนี้มีนายกรัฐมนตรีก็เหมือนไม่มีนายกรัฐมนตรีเพราะแพทองโพยเป็นเพียงแค่ร่างทรงของทักษิณผู้เป็นบิดาที่อยู่หลังฉากขณะเดียวกันรองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อภูมิธรรมเวชยชัยถึงแม้ว่าจะพยายามเข้าไปแบกรับในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงฝึกงานนายกรัฐมนตรีแพทองโพยแต่ถึงอย่างไรก็ไม่สามารถทำแทนกันได้ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นจะเห็นได้จาก3ปัญหาใหญ่เฉพาะหน้าที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทยในเวลานี้ภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของมาดามแพรที่มี iPad เป็นสมองและถนัดแต่เรื่องงานอีเวนต์ในการสร้างภาพแบบฉาบฉวยส่วนงานใหญ่ไม่สามารถตัดสินใจได้เองต้องรอการกดปุ่มสั่งการจากบิดาที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงรวมทั้งต้องมอบหมายให้นายภูมิธรรมทำแทนจึงนั่นก็คือ 1. เรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 2. ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นที่ปราสาทตามเหมือนทมจังหวัดสุรินทร์และ 3. ปัญหายิวอิสราเอลที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นเห็นได้ชัดเจนซึ่งเกิดจากไทเทาที่เป็นข้าราชการซึ่งมีอำนาจหน้าที่บังคับบัญชาในพื้นที่นั้นก็เพราะความพิกลพิการในการบริหารราชการแผ่นดินอันเนื่องมาจากนายกรัฐมนตรีที่เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดภาระทั้งหมดจึงไปตกอยู่กับนายภูมิธรรมที่ต้องแบกรับและคอยแก้ปัญหา108ที่เกิดขึ้นภายใต้อำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีจึงทำให้การแก้ไขปัญหาไม่สามารถทำได้เต็ม 100%หลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนพร้อมด้วยคณะจึงต้องบินจากจีนมากำกับและคอยสั่งการด้วยตัวเองถึงแผ่นดินของไทยการแก้ปัญหาจึงสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็วทันใจนี่คือการตบหน้ารัฐบาลไทยชัดๆและถ้าจะว่าไปก็ไม่ต่างจากประเทศไทยได้ตกเป็นเมืองขึ้นของจีนไปแล้วโดยปริยายภายใต้คำสวยหรูว่าเป็นการประสานความร่วมมือโดยล่าสุดนายหลิวจงอี้มือปราบพระการของจีนได้มีข้อเสนอต่อนายภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมผู้นำเบอร์2ของประเทศไทยที่คุมเรื่องความมั่นคงรวมทั้งหมด4ข้ออันประกอบไปด้วย 1. เสริมสร้างกลไกไตรภาคีภายใต้อำนาจอธิปไตยและกฎหมายท้องถิ่นในอนาคตอาจเพิ่มสมาชิกขอให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเตรียมความพร้อมและประชุมเป็นทางการตามที่ไทยกำหนดสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมสนับสนุน 2. มาตรการตัดไฟสัญญาณอินเทอร์เน็ตและน้ำมันเชื้อเพลิงเกิดผลเป็นรูปธรรมได้รับการยอมรับจากนานาชาติขอให้ไทยดำเนินการต่อแม้จะมีการเรียกร้องจากประเทศเมียนมาให้ยกเลิก 3. ให้การสกัดกั้นควบคุมพื้นที่ไม่ให้อาชญากรหลบหนีหรือเคลื่อนย้ายไปพื้นที่อื่น 4. ให้ไทยช่วยเหลือในการส่งคนกลับจีนกำหนด Proof of Concept ทั้งไทยจีนและเมียนมาโดยจีนจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบข้อมูลและขนย้ายจากเมียนมาส่งไทยอำนวยความสะดวกตั้งแต่ชายแดนจนถึงสนามบินโดยการร้องขอกองกำลังทหารในการรักษาความปลอดภัยสรุปก็คือ
ฝ่ายไทยที่เป็นเจ้าของอธิปไตยคิดเองไม่เป็นต้องให้จีนคิดและสั่งการมิหนำซ้ำยังต้องปฏิบัติตามด้วยสำหรับเรื่องที่สองที่สะท้อนปัญหาความอ่อนแอของรัฐไทยอันเนื่องมาจากนายกรัฐมนตรีไทยไม่มีศักยภาพพอที่จะบริหารราชการแผ่นดินคือเรื่องปราสาทตาเหมือนทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพลตรีเนียวงศ์ผบ.พลน้อยร42ของกัมพูชาได้นำคณะแม่บ้านจำนวน25คนขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาทตาเหมือนทมพร้อมร่วมร้องเพลงปลุกใจชาติตัวเองภายในปราสาทตาเหมือนทมนั้นเรื่องนี้ก็เพราะเขมรไม่เห็นหัวคนไทยและรัฐบาลไทยจึงคิดจะทำอะไรก็ได้ทั้งที่ปราสาทแห่งนี้อยู่บนผืนแผ่นดินไทยและเรื่องที่3ปัญหายิวอิสราเอลที่อำเภอป่ายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นยังดีที่ประชาชนคนไทยลุกขึ้นมาส่งเสียงกลไกของราชการคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ขยับโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขีดเส้นตาย7วันให้ตรวจสอบคนต่างด้าวในอำเภอป่ายพร้อมเปิดปฏิบัติการเชิงรุกให้เห็นผลเป็นรูปธรรมหากพบว่ามีพฤติกรรมแอบแฝงผิดกฎหมายและก่อความเดือดร้อนต้องจับดำเนินคดีพร้อมทั้งเพิกถอนใบอนุญาตอย่างเด็ดขาดจะอย่างไรก็ตามเวลานี้ประชาชนพลเมืองในโลกโซเชียลจึงพูดกันเป็นเสียงเดียวว่ารัฐบาลไร้น้ำยาต่างชาติจึงได้ใจไม่กลัวเกรงศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกาประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกาสนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty